วันนี้เราไปเที่ยวน้ำตกกัน มาครับตามผมไปเลยมาเหนื่อยครับเดินกันไกลแน่นอน นี่ครับทีมงานกำลังตั้งใจกันเดินเลย และเราก็มาถึงน้ำตกก้อหลวงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันดีกว่าเป็นครับผมน้ำตกสวยไหมครับอันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ที่ลำพูนครับน้ำตกก้อหลวงน้ำตกก้อหลวงเยี่ยมเลยสวยจริงๆโอ้ มีที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะครับ